สวัสดีค่ะตาลซอฟบิบนะคะวันนี้นะคะตาลจะมาสอนเทคนิคที่จะทำให้การตีกลองของทุกคนเนี่ยไม่ใช่การตีกลองดิถ้าตีกลองของทุกคนเนี่ยดีมากยิ่งขึ้นมีใครเคยสังเกตไหมคะว่าเวลาเราเริ่มตีกลองหรืออะไรอย่างเงี้ยทำไมแบบถ้าเรามันแปลกทำไมมันตีแล้วมันดูแข็งทำไมเวลาเรายกแขนอย่างนี้แล้วมันไม่ค่อยถนัดอะไรอย่างนี้นะคะวันนี้ปัญหาของคุณจะหมดไปนะคะถ้าได้ดูคลิปนี้นั่นเองวันนี้เราจะมาสอนในแบบฉบับของตาลนะคะมันอาจจะไม่ได้เป็นอะไรที่วิชาการมากแบบลงลึกจัดๆอะไรอย่างเงี้ยมันจะค่อนข้างแบบเป็นกันเองนะคะแต่ว่าใช้งานได้จริงแน่นอนสำหรับใครนะคะที่รู้สึกว่าอยากจะเรียนอะไรที่มันลึกกว่านี้นะคะอยากจะเจาะลึกเรื่องของการใช้นิ้วการฟูลสโตรกรอดูนะคะทุกคนเพราะว่าตาลกำลังจะมีคลิปสอนเร็วๆนี้นะคะเป็นคอร์สสอนออนไลน์นั่นเองยังไงก็ฝากติดตามด้วยก่อนอื่นเลยนะคะที่เราจะไปเข้าเนื้อหาของเราเนี่ยเราพบกับผู้สนับสนุนใจดีของเราก่อนเลยค่ะแนนไลท์ค่ะแนนไลท์ไฟล์สตูดิโอคุณภาพเยี่ยมที่จะมาช่วยเพิ่มความสมบูรณ์แบบให้กับการถ่ายภาพและวิดีโอของเราค่ะใครที่สนใจสามารถกดเข้าเว็บไซต์ Nanlite Thailand แบบนี้ได้เลยนะคะเขามีสินค้ามากมายให้เลือกไม่ว่าจะเป็นไฟล์สตูดิโอไฟล์ RGB Softboxรวมถึงอุปกรณ์เสริมอีกมากมายเลยค่ะแน่นอนว่าสินค้ามีรับประกันศูนย์ไทยด้วยนะคะใครกำลังมองหาไฟล์สตูดิโอคุณภาพเยี่ยมคุ้มค่าราคาต้องแนนไลท์เลยค่ะโอเคค่ะเรามาดูเทคนิคอย่างแรกกันเลยนะคะก่อนที่เราจะมีท่าตีที่ดีได้เนี่ยเราต้องมีท่านั่งที่ดีก่อนนะคะวิธีการนั่งตีกลองที่ถูกต้องนะคะก็คือนั่งหลังตรงนะคะทุกคนเราจะไม่นั่งหลังค่อมนี้นะเราจะนั่งหลังตรงเท้าเนี่ยวางที่กระเดื่องหัวเข่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีความ90องศาแหละมันอาจจะมีแบบบวกลบเล็กๆน้อยๆนะคะซึ่งสำหรับตาลมันก็จะเพิ่มจาก90องศาขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะเพื่อให้แรงส่งเวลาเราเหยียบกระเดื่องเนี่ยมันมีมากยิ่งขึ้นโอเคทีนี้การที่จะทำให้เรามีท่าตีที่ดีได้เนี่ยเราต้องเอื้อมไปถึงอุปกรณ์ต่างๆเครื่องดนตรีต่างๆได้แบบสบายๆเพราะฉะนั้นเนี่ยการเซตกลองคือมีผลเยอะมากทุกคนคือเราจะต้องเซตอย่างข้างนี้แคลชอย่างเงี้ยตันก็เซตไว้เวลาที่ตันตีแล้วมันถึงได้ง่ายๆจะแบบไม่ต้องเอื้อมไปตีอะไรอย่างนี้นะคะยิ่งมันมีโพซิชันที่เหมาะกับเรามากแค่ไหนนะคะมันก็จะส่งเสริมให้ท่าตีของเราเนี่ยดีได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองไฮแฮทก็เช่นกันนะคะเนี่ยอย่างตอนนี้ตันตั้งไว้เตี้ยมากเลยเห็นปะชุดตันก็ต้องปรับก่อนนะคะโพซิชันทอมด้วยนะคะเนี่ยของตันก็จะตั้งให้ตีง่ายเลยมือไม่ยืนไม่ต้องยืนไปอย่างนี้บางคนตั้งทอมชันเกินไปอ่ะทุกคนดูนะถ้าเราตั้งทอมไว้อย่างนี้ใช่ปะเวลาตีแล้วก็เห็นปะกับท่าตีมันก็ต่างกันแล้วเพราะฉะนั้นโพซิชันมีส่วนสำคัญมากๆกับเรื่องของท่าตีนะคะใครที่รู้สึกว่าเซตยากมากเลยจำไม่ได้นะคะจำแค่อย่างเดียวพอนะคะนั่นก็คือเซตยังไงก็ได้ให้แขนเราไม่ต้องเอื้อมนี่ไงทุกคนเห็นปะแค่นี้ทุกอย่างตายไม่ต้องเอื้อมเลยมันจะง่ายต่อการตีมากยิ่งขึ้นต่อไปอย่างที่2นะคะเราจะต้องจับไม้ให้ถูกต้องด้วยนั่นเองนะคะวิธีการจับไม้ให้ถูกต้องเราจะใช้นี่เลยนิ้วชี้กับนิ้วโป้งนะคะเป็นตัวหลักเป็นจุดหมุนของไม้นั่นเองนะคะเราก็ปึ๊บจับอย่างนี้เลยไปค่ะไม่ใช่หลังจากที่เราจับไปแบบนี้แล้วนะคะให้เอา3นิ้วนี้เป็นตัวประคองไว้แบบนี้ค่ะก็คือจุดหมุนหลักนะคะจะอยู่ที่นิ้วชี้กับนิ้วโป้งจึ๊กอย่างนี้ส่วน3นิ้วนี้ประคองดีนะทาเล็บมาแล้วทีนี้เรื่องของความลึกในการจับไม้นะคะตรงนี้หลายๆคนที่เริ่มต้นจะงงมากเลยว่าควรจับลึกประมาณไหนนะคะส่วนตัวแล้วเริ่มต้นนะคะตาลอยากให้ทุกคนเนี่ยสมมุติว่าเราจับใช่ปะมันจะมีส่วนที่เลยมือของเราออกมาค่ะอยากให้เนี้ยมันอยู่ประมาณข้อนิ้วครึ่งที่เลยออกมานะคะบอกไว้ก่อนนะคะว่าความลึกของการจับไม้เนี่ยตรงนี้พูดยากนิดนึงเพราะว่าแล้วแต่สถานการณ์ในการใช้ตอนนั้นๆด้วยนะคะแต่เริ่มต้นแล้วตาลแนะนำให้ทุกคนจับประมาณนี้ก่อนนะคะเพราะว่ามันจะได้ศูนย์ถ่วงที่ตาลรู้สึกว่าเหมาะสมมากที่สุดนะคะการเช็คศูนย์ถ่วงของไม้เนี่ยเราสามารถเช็คได้ด้วยการจับแบบนี้นะคะแล้วลองไปตีดูให้มันเด้งปึ๊บยกตัวอย่างนะคะถ้าเราจับลึกเกินไปเนี่ยมันจะเด้งได้แค่นี้หรือถ้าเราจับขึ้นมาเยอะเกินไปอย่างนี้นะคะเห็นปะมันจะไม่มีศูนย์ถ่วงที่ดีนะคะเพราะฉะนั้นศูนย์ถ่วงที่ดีเนี่ยมันจะอยู่ประมาณอย่างที่ตาลบอกถ้าเราได้ศูนย์ถ่วงที่ดีเราจะใช้เทคนิคได้เยอะมาก
ต่อไปหลังจากที่เราจับไม้ได้ถูกต้องแล้วนะคะทีนี้เรามาดูข้อมือในการตีกันบ้างดีกว่านะคะซึ่งอันนี้เขาจะเรียกว่า match grip นะคะมีทั้งหมด3แบบนั่นก็คือ French grip German grip American grip French grip เนี่ยเขาจะจับอยู่ในรูปแบบประมาณนี้เลยค่ะทุกคนส่วนใหญ่ใครที่จับ French grip นะคะเขาจะชอบใช้นิ้วเล่นกันค่ะแบบที่2นะคะก็จะเป็น German grip นะคะหรือว่าการคว่ำมือตีแบบนี้เลยนะคะจะใช้ข้อมือในการตีเป็นหลักค่ะแบบที่3นะคะคือ American grip นะคะซึ่งจะอยู่กึ่งกลางระหว่าง French grip กับ German grip นะคะอันนี้จะเป็น grip ที่ยอดนิยมที่สุดในการใช้บนโลกนี้นะคะเพราะว่าแบบเริ่มต้นค่อนข้างสะดวกนะคะเหตุผลที่ตาต้องสอนแบบทั้ง3อย่างนี้ทุกคนตีได้นะคะเพราะว่าวิธีการที่จะทำให้ท่าตีเรา flow เนี่ยมันจะต้องมีการปรับใช้ระหว่าง French grip แล้วก็ไป American grip German grip แบบนี้นะคะถ้าเราฝึก3แบบนี้ได้อิสระแล้วเนี่ยมันจะส่งผลให้ท่าตีของเราเนี่ยมีความผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นนั่นเองลืมบอกเลยแล้วก็อย่ากำไม้นะคะทุกคนเพราะว่าถ้าเรากำไม้เนี่ยซาวที่เราตีออกมามันจะอั้นมากทุกคนปึ๊กแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นตีแล้วผ่อนค่ะปึ๊บอย่างต่อไปนะคะจะเป็นสิ่งที่หลายๆคนน่าจะพลาดมากตอนเริ่มต้นก็คือการตั้งโพซิชันตีกับไฮแฮทนั่นเองนะคะหลายๆคนจะชอบกางศอกแบบนี้ประหนึ่งเป็นคนขับฮาร์เลย์นี่นะคะกึกจริงๆแล้วไม่ใช่นะคะข้อศอกเราเนี่ยควรจะอยู่ประมาณนี้ไม่ถึงกับชิดมากอย่างนี้นะคะแต่ก็คือชิดพอดีถ้าใครนึกภาพไม่ออกให้นึกภาพว่าเรากำลังเป็นไดโนเสาร์ทีเร็กซ์แบบนี้นะคะเป็นทีเร็กที่กางศอกออกมาอีกนิดนึงนี่มันจะสบายมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็เป็นทีเร็กซ์ที่เอามือมาไขว้กันอย่างนี้กังน้ำสไตล์ก็เปลี่ยนมาเป็นการจับไม้กลองแบบนี้เนี่ยใครไม่เห็นภาพข้อศอกเราจะเป็นไดโนเสาร์เวลาเราตีมันก็จะมีความดูผ่อนคลายมากกว่าคนขับฮาร์เลย์แบบนี้นะคะต่อไปนะคะเรามาเลือกดูการใช้ข้อต่อต่างๆในร่างกายเรานะคะเพื่อให้เหมาะสมกับการตีในตำแหน่งต่างๆให้มากที่สุดถ้าเราต้องการที่จะตีเสียงเบาๆให้ได้ท่าดีๆเนี่ยตาแนะนำให้ทุกคนเนี่ยใช้นิ้วในการตีนะคะอย่างที่ตาลบอกไปเลยว่าเห็นปะจุดศูนย์ถ่วงของเราอยู่ที่นิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะคะเช่นกันเอา2อย่างนี้นะคะมาใช้หัวไม้นะคะในการตีไฮแฮทเนี่ยเบาๆเห็นปะการตีโดยใช้นิ้วนะคะจะมีทั้งหมด2อย่างก็คือใช้นิ้วโป้งนิ้วชี้ตีอย่างนี้ไปเลยกับใช้3นิ้วนี้นะคะในการดันช่วยปรับใช้ได้เลยนะคะส่วนตัวตันจะชอบใช้เทคนิคนี้เวลาเราตีแบบเพลงต่อจากการใช้นิ้วนะคะคือการใช้ข้อมือนั่นเองอยากให้ทุกคนเนี่ยใช้ในการตีไฮแฮทซะส่วนใหญ่นะคะเวลาที่เราอยากจะเล่นไฮแฮทแนะนำให้ใช้ข้อมือเลยมันจะดูพริ้วขึ้นทุกคนเห็นปะบางคนนะคะชอบใช้แขนทั้งแขนเลยในการตีไฮแฮทท่ามันก็จะแข็งแต่ถ้าเราใช้ข้อมือมันก็จะดูสบายขึ้นนั่นเองตรงนี้ใครนึกอะไรไม่ออกนะตาลแนะนำให้ทุกคนจับแบบเยอรมันกริปนะคะจะฝึกการใช้แฮทได้ดีมากยิ่งขึ้นใช้ข้อมือจึ๊กอย่างนี้ต่อไปนะคะเรามาดูการใช้ข้อศอกมันไม่เชิงข้อศอกหรอกก็คือการใช้ทั้งแขนนั่นแหละแต่จุดหมุนมันอยู่ที่ข้อศอกนั่นเองตรงนี้จะได้เสียงที่ดังขึ้นอีกเราไม่เน้นใช้ข้อศอกกับการตีไฮแฮทอยู่แล้วตาลจะใช้เน้นข้อศอกในการตีสแนร์เวลาที่ตาลอยากได้เพลงแบบล็อกๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะใช้แบบข้อศอกในการฟาดเพราะอยากได้เสียงดังๆใช่ปะจึ๊กอย่างต่อไปนะคะเราจะใช้ทั้งแขนเลยก็คือเริ่มจากหัวไหล่เนี่ยแหละชึกตรงนี้ก็จะได้ซาวด์ที่ดังที่สุดนะคะปากส่วนใหญ่ก็จะได้ใช้เวลาที่เราตีแบบแครชไปด้วยแล้วก็แบบตึกโต๊ะก็จะได้ท่าตีที่มันดูอิสระมากยิ่งขึ้นเนี่ยแหละคือหลักๆจุดมันก็จะมีประมาณนี้ถ้าเราอยากได้เสียงเบาแนะนำให้ใช้นิ้วดังขึ้นมาอีกใช้ข้อมือดังขึ้นไปอีกใช้ข้อศอกดังที่สุดใช้ทั้งแขนโอเคค่ะอย่างสุดท้ายนะคะเดี๋ยวตาลจะให้ทุกคนเนี่ยเอาบทเรียนทั้งหมดเอามาปรับใช้กับแบบฝึกหัดทั้งหมด3อย่างที่ตาลกำลังจะสอนนี้นะคะอย่างแรกเลยก็คือการตีกับไฮแฮทนะคะไฮแฮทสแนร์จากใครที่เคยใช้แขนในการตีอย่างเดียวไม่ได้ปรับใช้ข้อมือใดๆเลยท่าจะเป็นแบบนี้
ตาจะให้ทุกคนเปลี่ยนเป็นแบบฝึกหัดนี้แทนนะคะซึ่งก็คือแบบฝึกหัด accent hi-hat นั่นเองท่าตีจะเปลี่ยนเป็นแบบนี้ค่ะท่าตีมันเปลี่ยนไปเลยใช่ไหมล่ะฝึกแบบนี้นะคะอย่างแรกเลยให้ทุกคนนะคะใช้ American Grip นะคะหรือ German Grip ก็ได้ในการจับไม้ตี hi-hat นะคะอย่างแรกเลยให้เราตีหนักใช้ข้อมือตีนะคะให้ตีประมาณสันได้เสียงที่หนักนะคะเวลาเรายกไม้ขึ้นนะคะให้เราเหมือนแตะที่บริเวณนี้ของ hi-hat นะคะใช้หัวไม้แตะเบาๆเบาหนักเบาหนักเบาช้าๆนะคะก็จะเป็นหนักใช้ข้อมือนะคะเวลายกไม้ขึ้นให้เอาหัวไม้แตะเบาๆแบบนี้นะคะให้ทุกคนสังเกตว่ามือมันจะเป็นฉกอะจริงๆแล้วอะยกมากขนาดนี้ความเป็นจริงอาจจะไม่มีใครเขาทำกันนะคะแต่ตาลจะชอบสอนคนที่กำลังเริ่มต้นอยู่ให้เห็นภาพมากยิ่งขึ้นนะคะเวลาเราเริ่มชินแล้วอะมันจะไม่มีใครตีอย่างนี้หรอกตีไปตีมามันจะปรับเป็นแบบนี้เองนะคะเริ่มจากการตีธรรมดาเลยนะคะแต่เปลี่ยนไฮแฮทของเราเป็นแบบเมื่อกี้ค่ะตึกโต๊ะตึกโต๊ะตึกโต๊ะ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 นี่คือแบบฝึกหัดแรกนะคะเดี๋ยวตันจะขึ้นโน้ตไว้ให้ตรงนี้เลยตรงนี้นะมันไม่ได้ช่วยแค่เรื่องของท่าทางการตีนะทุกคนแต่ว่าตรงเนี้ยช่วยในเรื่องของสปีดในการเล่นได้ด้วยนะสมมุติว่าเราต้องการที่จะเล่นเร็วๆแล้วเราใช้แขนอย่างเดียวอะมันเหนื่อยมากเลยนะแต่ถ้าเราใช้เทคนิคเมื่อกี้ไม่เหนื่อยเลยทุกคนคือมันจะผ่อนเรื่องของการใช้ energy ของเราได้เยอะมากนะคะแบบฝึกหัดที่2นะคะคือการตีลูกโป่งทอมนั่นเองนะคะใครที่กำลังตีท่าตีแบบนี้อยู่ให้เปลี่ยนมาใช้ข้อมือตีแทนนะคะจะสังเกตเห็นได้ว่าท่ามันจะเปลี่ยนไปเลยนะถ้าเราใช้ข้อมือแทนการใช้แขนนะคะเพราะฉะนั้นแบบฝึกหัดนี้จะเป็น1 2 3 4 1 2 3 4สิ่งสำคัญที่สุดของการทำแบบฝึกหัดนี้นะคะก็คือให้ใช้ข้อมืออย่างเดียวเลยเพื่อที่ให้กล้ามเนื้อของเรานะคะชินกับการใช้ข้อมือมากยิ่งขึ้นสังเกตดูนะคะว่าเวลาที่ตัวเราใช้ข้อมือมากยิ่งขึ้นเนี่ยท่าตีเราจะดูฟรีมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวตาลจะขึ้นโน้ตไว้ให้ตรงนี้เลยนะคะลองไปฝึกตามกันดูนะคะแบบฝึกหัดต่อไปตอนนี้มาที่ไลท์แล้วนะคะอันนี้เนี่ยตาลจะเน้นให้ทุกคนนะคะใช้นิ้วในการตีนะคะก็จะสะดวกมากยิ่งขึ้นกรุ๊ปเต็มจะเป็นอย่างนี้นะคะสังเกตว่าตันจะใช้นิ้วนะคะเป็น French grip แล้วก็ใช้นิ้วในการเล่นตรงนี้นะคะเพื่อที่จะทำให้กล้ามเนื้อของเราแล้วก็ท่าตีของเรามันดูสมูทมากยิ่งขึ้นบางคนใช้แขนดูนะไม่ได้นะคะเปลี่ยนมาใช้นิ้วเดี๋ยวตอนจะขึ้นแบบฝึกหัดไว้ให้ตรงนี้เลยค่ะ ถ้าเราฝึกทั้งหมด3แบบฝึกหัดนี้แล้วนะคะแล้วลองเอาการใช้กล้ามเนื้อสำหรับแบบฝึกหัดนี้ไปใช้กับการตีในชีวิตประจำวันของเรานะคะเราจะสังเกตได้เลยว่าเราจะมีท่าตีที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะอันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดที่ตารู้สึกว่าถ้าเราฝึก3แบบฝึกหัดนี้แล้วนะคะมันจะช่วยในเรื่อง muscle memory กล้ามเนื้อของเรานะคะจะเกิดการจดจำมากขึ้นเมื่อกล้ามเนื้อเราจำแล้วเนี่ยเราจะได้ท่าทางการตีที่พริ้วมากยิ่งขึ้นดูไม่เกร็งมากยิ่งขึ้นดูสบายมากยิ่งขึ้นแล้วก็สวยมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ
ทิปสุดท้ายของคลิปนี้นะคะก็คือแนะนำให้ใครมีกระจกบานใหญ่ๆนะคะเอากระจกมาตั้งเลยแล้วดูว่าตัวเองเนี่ยตีเป็นยังไงบ้างนะคะเวลาเราตีเราอาจจะยังไม่รู้ตัวไงว่าเฮ้ยท่าตีเราตอนนี้เป็นยังไงแล้วแต่ถ้าเรามีกระจกตั้งอยู่เราจะรู้เลยว่าหุ้ยท่าตีเรามันดีขึ้นแบบไหนมั่งหรือเราควรจะขยับตรงไหนบ้างหรือแม้กระทั่งตอนตีเราทำหน้ายังไงอยู่ สำหรับใครนะคะที่รู้สึกว่าอยากจะเรียนอะไรที่มันลึกกว่านี้นะคะอยากจะเจาะลึกเรื่องของการใช้นิ้วการฟูลสโตกดาวสโตกอัพสโตกต่างๆนะคะรอดูนะคะทุกคนเพราะว่าตาลกำลังจะมีคลิปสอนเร็วๆนี้นะคะเป็นคอร์สสอนออนไลน์นั่นเองยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ทำให้ใครกำลังมีปัญหาเรื่องการตีกลองท่าตีไม่ดีหรือว่าท่าตีดูแข็งๆนะคะหวังว่าคลิปนี้จะช่วยคุณได้ค่ะยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้ตาลด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมติดตามคอร์สสอนออนไลน์ของตาลนะบ๊ายบายจบคลิปได้ขายของมากอะ